จังเลยนะพี่พูดดีตลอดค่ะน้องจริงเหรอน้องหนูว่าพี่ดีค่ะลงไลฟ์ปุ๊บอีหลงอีแฟนเฮ้ยพี่น้องพอน้องหนูเยอะกว่าค่ะเข้าใจเฮ้ยไม่หรอกเราก็ชิวๆอ่ะทำตัวเหมือนอยู่บ้านใช่พี่พูดดีปกติแหละปกติอยู่บ้านพี่ก็พูดงี้เหรอพูดงี้พี่เป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วอยู่บ้านพี่สอนได้แล้วได้แล้วเนาะกินข้าวอย่างครับจะหลุดได้ไม่เจ๊แดกยาไหมน้องพักพูดไม่เพราะเลยอ่ะจริงๆน้องพี่ไม่หนูก็แกะสิคะหนูไม่แกะแล้วหนูจะกินยังไงคะไม่แกะล่ะเออไม่แกะจะแดกยังไงหุยพี่ไม่เข้าใจเลยว่าที่บ้านพักสั่งมาโอ้ยชอบพี่สาวฉันเอาอีกอนอยเอาอีกกระแดกหัวมันกระแดกหัวไม่รู้ว่ามากินข้าวให้เขาดูให้เขาหิวข้าวแล้วก็จะได้แบบไปหาข้าวกินใช่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะตับตับครับกินตับป่ะกินตับกินใช่ค่ะตับตับไก่เขากินตับตับพี่ไม่กินเหรอตับเออดูป่ะทำไมเขาไม่ให้ร้องเพลงเวลากินข้าวทำไมเขาบอกว่าคนโบราณบอกว่าถ้าร้องเพลงเวลากินข้าวอ่ะจะได้ผัวแก่ใช่ไหมก็ไม่เห็นเกี่ยวเกี่ยวไหมพี่ไม่เกี่ยวหรอมันอยู่ที่เราจะได้ใครนั่นแหละไม่เกี่ยวกับเด็กหรือจะแก่หรอกแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วว่าการที่คนโบราณเขาไม่ให้ร้องเพลงเวลากินข้าวอ่ะสำหรับข้าวใช่ครับคือเขากลัวแบบเราร้องเพลงแล้วข้าวพุ่งทะลักออกมาข้าวติดคออืมเพราะข้าวจะติดคอคุณพักเสียงดังมากนะพี่พักดูการ์ตูนเหรอเบอร์เดฟแฟนเรื่องไหมเขาถึงกลัวการได้แฟนแก่เขามากนะเขาถึงห้ามไหมไม่รู้คนโบราณเขาถือว่าแบบเออคนจะมีแบบแฟนที่เด็กกว่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่พอนะใครยมคนนี้ไม่เห็นอ่ะน้องคนนี้ตั้งแต่มาเจอผมใช่ปะรู้เปลี่ยนใจเลยว่าดีแล้วอืมอะไรอย่างอะไรไม่รู้ขอบคุณครับน่ากินเนาะข้าวหรือผมครับหลงกาแฟไม่สามารถทำให้พี่ติดเทรนได้พี่ก็คงจะตกงานจริงโอ้โหเพราะว่าพี่ก็คงติดแน่นอนเพราะว่าผลงานของบริษัทพี่ตาลที่แบบมีนักแสดงนางมาร่วมเนี่ยก็คือเปิดตัวปุ๊บติดเทรนติดเทรนทุกเรื่องเลยใช่เล็กเดียวหมดเลยเรื่องนี้ก็คือเล็กเดียวเลยอยู่ว่าแฟนคลับน้องๆจะช่วยหรือเปล่าคือถ้าติดเทรนปุ๊บหลงแฟนมีภาคสองนี่นะภาคสองได้ได้ยินแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับช่วยกันทำมากินนะครับถ้าอยากให้พวกเราสองคนร่วมงานกันต่อเรื่องนั้นก็อาจจะฟิลแบบว่าไลฟ์สดอยู่อะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สดอยู่อันนี้พูดกันเมื่อกี้อะไม่เป็นไรทั้งหมดเลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยรู้ไงว่าตัวจริงใครเป็นยังไงไงคะใช่อุ้ยพูดอะไรไปบ้างนะ
ัดรอแล้วครับเออมันมีติ๊งมันมีเท้าไก่ด้วยเหรอเจ้าคะโอ้หนักเลยบ๊ายบายลงไปดิอะไรบ๊ายบายเอ้าอ๋อบ๊ายบายอย่าอย่าอย่าค้าเจอแล้วค้าเจ้าตัวไปแล้วค้า